สวัสดีค่ะพบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะเป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะจะทำเมนูขนมหวานเพื่อความสดชื่นสำหรับทุกๆคนนะคะไปทำกันเลยค่ะสาคูเมลอนนมสดขนุนค่ะส่วนผสมมีดังนี้นะคะอันดับแรกก็จะเป็นสาคูนะคะแดงใช้สาคูเม็ดเล็กนะคะ200 กรัมจะใช้สาคูสีอะไรก็ได้ค่ะมีขายทั่วๆไปแล้วก็ใช้นมสดนะคะนมสดนี้จะเป็นนมสดรสจืดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะใช้นมสด450 ml นะคะและจะใส่กะทิค่ะใส่กะทิ250 ml ค่ะใส่น้ำตาลอ้อยนะคะน้ำตาลทรายแดงอันนี้ใช้100 กรัมนะคะแล้วก็จะใส่เกลืออีกครึ่งช้อนชาค่ะและแดงจะเติมด้วยขนุนสุกนะคะขนุนเย็นๆด้วยและจะใช้เมลอน2 สีนะคะสีเหลืองทองกับสีเขียวเพราะว่า2 สีนี้รสชาติก็จะแตกต่างกันแดงเลยใช้2 ลูกเลยค่ะเริ่มจากผสมนมเย็นเลยนะคะเอานมใส่ลงไปนะคะใส่ให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่น้ำตาล100 กรัมลงไปนะคะคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่กะทิอันนี้เราทำนมเย็นนะคะแล้วก็ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาพอน้ำตาลกับเกลือละลายแล้วนะคะเราก็เอาไปตั้งไฟค่ะเอาแค่พอเดือดนะคะอันนี้ก็นมเดือดแล้วนะคะก็จะเอาไปใส่ภาชนะวางไว้ให้เย็นแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะถึงจะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะเราจะได้นมเย็นๆมาทานกับเมลอนนะคะต่อไปต้มสาคูนะคะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่สาคูลงไปนะคะค่อยๆใส่อย่าใส่ทีละเยอะๆถ้าใส่ทีละเยอะๆเนี่ยสาคูจะเป็นก้อนนะคะเติมค่อยๆเติมไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องคนตลอดเวลาใส่ไปจนกว่าจะหมดนะคะแล้วก็คนเรื่อยๆหยุดคนไม่ได้นะคะถ้าหยุดคนแล้วสาคูจะเป็นก้อนค่ะจะต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่าสาคูจะเป็นตากบนะคะถึงจะใช้ได้อันนี้คนมาระยะหนึ่งแล้วค่ะสาคูเป็นเม็ดตากบแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างเมือกนะคะล้างเมือกแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นการล้างเมือกนี่ก็คือใช้วิธีการผ่านน้ำเปิดน้ำแรงๆนะคะแล้วก็ขยำเม็ดสาคูให้เมือกออกให้หมดนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปพักไว้ก่อนค่ะต่อไปในส่วนของเมลอนนะคะเมลอน
แดงล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้แดงจะใช้เมลอน2 ลูกนะคะแล้วก็สองสีนะคะสีเขียวกับสีเหลืองวิธีซื้อเมลอนแล้วก็สังเกตเมลอนว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะเราก็ดูที่ก้นแล้วก็กดลงดูนะคะถ้าสมมุติว่ามันนิ่มๆก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะและแดงก็จะใช้ช้อนอันนี้ตักเมลอนนะคะต่อไปแดงก็จะผ่าเมลอนนะคะเพราะแดงจะผ่าแบบไม่เท่ากันเพราะจะเอาลูกมาแต่งด้วยค่ะใช้ช้อนตักไส้เมลอนนะคะเอาเมล็ดออกให้หมดตักให้เกลี้ยงเลยค่ะตักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ช้อนตักอันนี้นะคะวางไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็กดลงไปแล้วก็หมุนให้เป็นรูปกลมนะคะรูปกลมแดงก็จะตักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดลูกแล้วลูกสีเหลืองก็จะทำแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะเมื่อตักเมลอนเสร็จเราก็เอาไปลวกในน้ำเดือด3 นาทีนะคะเพื่อไม่ให้เมลอนมีรสชาติขมนะคะเมลอนจะรสชาติขมถ้าแช่อยู่ในนมสดแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปตักทานกันค่ะแดงตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆใส่ด้วยนมเย็นๆเมื่อกี้แดงชิมดูแล้วรสชาติอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะขอบคุณที่ติดตามชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแดงด้วยนะคะสำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ